หลายเหตุการณ์หลายเรื่องราวที่มีคนเห็นผีเห็นวิญญาณในสถานที่ต่างๆซึ่งคนที่เห็นก็บอกว่าเห็นจริงไม่ได้ตาฝาดและสิ่งที่เห็นนั้นเป็นสิ่งลี้ลับเป็นผีเป็นวิญญาณอย่างแน่นอนสวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านวันนี้ผมมีหลายเรื่องเล่าของหลายๆคนที่นำมาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอมันเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวน่าขนลุกอยู่ไม่น้อยให้กำลังใจช่องไทยสารแนฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมกันแล้วตามมาเลยเรื่องแรกที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องของป้าคนหนึ่งที่ต้องไปขายของที่ตลาดในตัวอำเภอซึ่งจะต้องออกมาขึ้นรถประมาณตี 4ซึ่งแถวนี้จะเรียกรถแม่ค้าเป็นรถ2แถวที่ออกมารับแม่ค้าไปขายของนั่นเองป้าเขาบอกว่าขณะที่เขากำลังรอรถ2แถวมารับอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนคนครางเบาๆเหมือนเจ็บปวดทรมานซึ่งแฟนของเขาก็ได้ยินเหมือนกันทั้งสองเพ่งมองไปทางเสียงที่ได้ยินสองผัวเมียก็เห็นเหมือนแสงเรื่องน้อยๆเป็นรูปคนนอนอยู่ข้างหน้าเป็นผู้ชายนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นเหมือนเจ็บปวดทรมานอย่างหนักขณะที่ทั้งสองตกตะลึงอยู่นั้นก็มีแสงไฟหน้ารถ2แถวส่องมาตรงบริเวณที่เขาเห็นคนนอนอยู่แต่แปลกเมื่อแสงไฟรถส่องมาร่างนั้นก็หายไปทั้งสองมองหน้ากันและรู้ทันทีว่านั่นน่าจะเป็นวิญญาณของผีตายโหงที่เจ็บปวดทรมานอยู่สองสามีภรรยาเล่าว่าพวกเขาเห็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยเจออีกเลยเรื่องที่2เป็นเรื่องที่พี่คนหนึ่งเขาเจอตอนที่เขาไปเลี้ยงควายท้ายป่าช้าขณะนั้นเป็นเวลาผีตากผ้าอ้อมหรือบ่ายแก่ๆนั่นเองพี่เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรแต่เป็นต้นไม้ที่ไม่ใหญ่มากประมาณคนโอบมิดสูงสักประมาณ20 กว่าเมตรได้พี่เขานั่งพิงโคนไม้มองวัวควายที่เลาะเล็มหญ้าอยู่รอบๆบริเวณนั้นแล้วพี่เขาก็ได้ยินเสียงปนเสียงหอบหายใจแรงๆแล้วเหมือนมีอะไรร่วงหล่นออกมาจากต้นไม้ที่เขานั่งพิงอยู่เสียงร่วงดังกราวๆพี่เขารีบแหงนหน้าขึ้นไปมองตอนนั้นพี่เขาบอกว่าเขาเกือบช็อกเพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือร่างของผู้หญิงผมยาวเลยเอวห้อยตรงเตงอยู่กับกิ่งไม้ต้นที่ตนเองนั่งพิงอยู่ลักษณะเหมือนผูกคอตายตาเบิกโพลงจ้องมองลงมายังพี่เขาเหมือนจะหมดสติจ้องมองร่างผู้หญิงห้อยตรงเตงนั้นตาไม่กระพริบก่อนที่เขาจะหมดสติไปนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเรียกจากทางขวามือของเขาว่าไอ้โจ้เอ็งดูอะไรวะเขาตกใจหันไปมองทางเสียงนั้นไอ้พอเพื่อนเขานั่นเองจิตใจหดหู่หวาดกลัวอ่อนล้ากลับมามีกำลังขึ้นเหมือนเดิมเขาหันกลับไปมองที่ต้นไม้นั่นอีกว่างเปล่ามันไม่มีอะไรมีแค่ต้นไม้เปล่าๆเขาตอบพอเพื่อนของเขาไปว่าเปล่าไม่มีอะไรแล้วรีบลุกขึ้นไปไล่วัวควายกลับบ้านไปพร้อมกับพอเมื่อถึงบ้านแล้วเขาจึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พอและผู้ใหญ่ฟังทุกคนต่างลงความเห็นว่าดีแล้วที่พอไปเจอเข้าพอดีไม่งั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะบริเวณนั้นเป็นท้ายป่าช้าตรงท้ายป่าช้านี้จะเป็นที่ฝังศพคนที่ตายแบบผิดปกติหรือผีตายโหงนั่นเองและสิ่งที่โจเห็นนั้นเป็นสิ่งอาถรรพ์อาจจะทำให้คนที่เห็นและขวัญอ่อนเกิดอันตรายขึ้นได้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโจก็ไม่เคยนำควายไปเลี้ยงแถวนั้นอีกแล้วพี่เขาก็บอกอีกว่าประมาณ2 อาทิตย์ต่อมามี2 พี่น้องชายหญิงเอาวัวควายไปเลี้ยงบริเวณนั้นเวลาไล่เลี่ยกันก่อนกลับบ้าน2 พี่น้องก็เจอเหมือนที่พี่เขาเจอจนถึงขั้นวิ่งกันป่าราบทิ้งวัวทิ้งควายไว้เลยทีเดียวสติสตังค์แทบไม่เหลือกว่าจะกลับมาเป็นปกติได้ก็ต้องใช้เวลาตั้งหลายวันทั้งสูตรขวัญรดน้ำมนต์กันสารพัดเลยทีเดียวจนคนเฒ่าคนแก่ห้ามไม่ให้บุตรหลานไปเลี้ยงวัวควายบริเวณนั้นอีกถ้าไปเลี้ยงก็ไม่ให้อยู่จนค่ำพอบ่ายๆย้ายไปอยู่ที่อื่น
และไม่มีใครรู้ว่านั่นคืออะไรเป็นใครที่มาหลอกคนแต่ที่แน่ๆต้องเป็นวิญญาณที่ต้องการบุญต้องการความช่วยเหลือจากคนอย่างแน่นอนครอบครัวของโจ้และสองพี่น้องนั้นจึงได้จัดทำสังฆทานอุทิศในแบบเจาะจงแต่ไม่รู้ชื่อให้กับดวงวิญญาณนั้นซึ่งแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเขาจะได้รับแต่ก็เพื่อความสบายใจและมุ่งหวังว่าเขาจะพ้นจากความทุกข์ทรมานที่เขากำลังได้รับอยู่เรื่องที่3เป็นเรื่องที่หลายๆคนในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่าทางเส้นหนึ่งที่เป็นทางลัดไปวัดป่าและตรงทางเส้นนี้จะติดกับเขตวัดทางทิศตะวันออกก่อนจะเดินไปถึงประตูเข้าวัดที่อยู่ทางทิศเหนือนั้นเวลาที่เดินไปเส้นทางนี้คนเดียวความรู้สึกของคนที่กำลังเดินอยู่บนถนนเส้นนี้จะเหมือนกับว่ามีคนเดินตามเดินไปด้วยหรือเดินอยู่รอบๆตัวแต่มองไม่เห็นมีแต่ความรู้สึกเท่านั้นซึ่งทุกคนบอกว่าไม่ได้คิดไปเองแต่เหมือนมีคนเดินไปด้วยจริงๆบางคนเดินมาพ้นทางนี้ก็มักจะมีคนในหมู่บ้านทักถามเสมอว่าเดินมากับใครแล้วเพื่อนๆที่เดินมาด้วยนั้นไปไหนแล้วทั้งที่เขานั้นเดินมาคนเดียวแต่คนที่เห็นก็มักจะบอกว่าเห็นเดินมา 4-5 คนเลยแล้วหายไปไหนเร็วจังสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากแต่ทุกคนก็คิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษในหมู่บ้านที่มีธาตุมีกระดูกอยู่เรียงรายตามรั้ววัดป่านั้นเดินตามมาส่งลูกหลานหรือคนรู้จักก็อาจจะเป็นได้เพราะชาวบ้านเห็นกันบ่อยๆใครที่เดินผ่านเส้นทางนี้คนเดียวไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็มักจะมีคนเห็นคนเดินอยู่หลายคนทุกครั้งเรื่องที่4เป็นเรื่องเล่าแปลกๆที่อยู่ท้ายวัดป่าทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านห่างออกมาจากหมู่บ้านประมาณโลกว่าๆบริเวณนี้จะมีหนองน้ำเก่าแก่หนองใหญ่น้ำไม่เคยแห้งเป็นเหมือนแหล่งสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ป่ารอบๆบริเวณนี้เขียวชอุ่มงอกงามในบริเวณแถบท้ายวัดเยื้องลงมาทางบึงน้ำนี่เองมักจะมีคนเห็นหญิงสาวสวยงามแต่งชุดโบราณสีขาวทั้งชุดบ้างสีดำบ้างเดินหาบของหาบน้ำถือของเดินลงมาจากท้ายวัดมาที่หนองน้ำแห่งนี้แล้วหายไปหาพวกเธอไม่เจอบางทีก็เห็นพวกเธอเดินเป็นกลุ่ม 4-5 คนขึ้นไปทางท้ายวัดแล้วหายไปเหมือนกันหาพวกเธอไม่เจอไม่รู้ว่าพวกเธอมาจากไหนจะว่าเป็นคนในหมู่บ้านก็ไม่ใช่แน่นอนถ้าบอกว่าเป็นคนต่างหมู่บ้านยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะแถวนั้นรอบๆ10 โล 20 โลไม่มีหมู่บ้านคนเลยชาวบ้านหลายคนเห็นกันเป็นประจำแต่ระยะที่เห็นจะอยู่ห่างถามกันไม่ได้เดินตามไม่ทันพอเข้าไปคิดว่าใกล้ๆได้ระยะก็จะไม่เจอกลุ่มผู้หญิงเหล่านั้นแล้วคนเฒ่าคนแก่บอกว่าพวกเธอเป็นหญิงสาวจากเมืองบางบดซึ่งตรงท้ายวัดป่าบริเวณแถวนั้นเป็นเมืองเก่าชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเมืองบางบดเขตติดต่อยาวลงมาจนถึงหนองน้ำโบราณแห่งนั้นตอนที่พวกเธอออกมาจากเมืองหรือเดินลงมาตรงหนองน้ำโบราณก็จะมีคนเห็นเป็นประจำแต่อยู่ในระยะห่างๆพอเข้าไปใกล้ๆพวกเธอก็จะหายไปแบบไร้ร่องรอยเรื่องที่5เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของผมสมัย40 ปีก่อนเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับคนในหมู่บ้านของผมเลยก็ว่าได้เพราะสมัยนั้นตอนกลางคืนจะมืดมากๆเพราะหมู่บ้านของผมยังไม่มีไฟฟ้าใช้ยังใช้คบใต้ขี้ยางกับตะเกียงน้ำมันก๊าซอยู่มีช่วงหนึ่งที่เกิดการเสียชีวิตของคนในหมู่บ้านติดต่อกันเป็น10 คนและไม่ใช่แค่ครั้งเดียวติดต่อกัน 2-3 ครั้งเลยคนที่ตายมีทั้งเด็กผู้ชายผู้หญิงคนแก่ตายแบบผิดปกติตายแบบไม่น่าจะตายเลยทีเดียวก่อนตายคนในหมู่บ้านก็จะเห็นผู้หญิงชุดดำและหมาดำตัวใหญ่เดินไปมารอบๆหมู่บ้านบางทีก็เห็นเดินไปยืนอยู่หน้าบ้านของคนที่ตายเลยหลายคนบอกว่าถ้าเห็นผู้หญิงชุดดำและหมาดำไปยืนอยู่หน้าบ้านใครตื่นเช้ามาคนในบ้านนั้นจะมีคนเจ็บป่วยและตายไปในเวลาไม่นานผู้หญิงชุดดำและหมาดำนี้
ชาวบ้านเห็นติดต่อกันเกือบ2 เดือน มีคนตายในหมู่บ้านถึง9 คน สร้างความหวาดหวั่นให้กับชาวบ้านเป็นอันมาก ชาวบ้านบอกว่าผู้หญิงและหมาดำนั้นเป็นผีปอบอย่างแน่นอน เพราะอยู่มาตั้งนานชาวบ้านก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ อาจจะเป็นปอบที่ผ่านเข้ามาในหมู่บ้านหรืออาจจะมีคนพามาก็ไม่รู้ได้แต่เหตุการณ์นั้นก็ทำให้มีคนตายทั้ง9 คนชาวบ้านได้ทำบุญหมู่บ้านครั้งใหญ่3 วันติดกันนิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์รอบๆหมู่บ้านนำสายสิญจน์มาล้อมรอบบ้านเรือนของตนเพื่อความสบายใจเมื่อเสร็จพิธีก็ไม่มีใครพบเจอหญิงสาวชุดดำกับหมาดำอีกเลยเรื่องที่ 6เป็นเรื่องปิดท้ายของคลิปนี้ครับเป็นเรื่องของต้นโพใหญ่เก่าแก่ที่ท้ายหมู่บ้านทางทิศใต้ของหมู่บ้านต้นโพต้นนี้ใหญ่มากๆ12-13 คนโอบเลยทีเดียวต้นโพต้นนี้จะอยู่ติดกับเขตของวัดเก่าโบราณและป่าช้าของหมู่บ้านเป็นเหมือนต้นไม้ต้องห้ามตัดห้ามลบหลู่ใดๆเด็ดขาดอีกอย่างคนโบราณคนเก่าแก่ในหมู่บ้านก็ยังบอกว่าต้นโพต้นนี้แต่ก่อนตรงโพรงดินทางทิศใต้ของต้นจะมีถ้วยโถโอชามเครื่องประดับโบราณของเก่าแก่ที่สามารถเอามาใส่เอามาประดับร่างกายได้ตอนมีงานบุญงานบวชงานประจำปีในหมู่บ้านวิธีการก็คือทำขัน5ไปจุดธูปเทียนขอหยิบยืมไปใส่หยิบยืมไปใช้ในงานเมื่อเสร็จงานแล้วจะนำมาคืนแล้วก็เลือกเอาเครื่องประดับนั้นไปใส่ประดับตัวประดับตนให้สวยงามเอาถ้วยชามไปใช้ในงานได้พอเสร็จงานก็เอามาคืนในสมัยของปู่ย่าตายายคนที่มายืมเอาของไปใช้จะเอาของมาคืนครบทุกชิ้นแต่ระยะหลังๆมาคนเกิดความโลภเพราะเครื่องประดับโบราณนั้นมีคนมาซื้อในราคาที่แพงเป็นของเก่าโบราณหายากคนที่ไปหยิบยืมมาก็เอาไปคืนครบบ้างไม่ครบบ้างไม่คืนบ้างจนหลายคนที่เอาของไปนั้นเกิดเรื่องขึ้นถึงขั้นเสียชีวิตเพราะไม่เอาของไปคืนหรือไม่มีของไปคืนบางคนเสียสติกลายเป็นเหมือนคนบ้าหลงลืมไประยะหลังๆจะมีคนเห็นคนใส่ชุดโบราณเป็นชายถือดาบขี่ม้ายืนทะมึนอยู่บริเวณโคนต้นโพควบม้าไปรอบๆต้นบางทีเห็นเป็นคนขี่ม้าในชุดโบราณนั้นแค่คนเดียวบางครั้งเห็นเป็น10เลยจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้นโพต้นนั้นตอนพลบค่ำและกลางคืนไม่มีใครกล้าไปขอยืมของที่มีอยู่ในโคนต้นโพนั้นอีกจนปัจจุบันโพรงนั้นปิดสนิทเหลือแต่เรื่องเล่าขานต่อๆกันมาซึ่งคนเฒ่าคนแก่ที่เกิดทันก็ยืนยันว่าแต่ก่อนนั้นมีจริงยืมได้จริงจนเกิดเรื่องหลายๆเรื่องขึ้นเพราะคนไปยืมของแล้วไม่คืนโพรงนั้นก็ปิดสนิทไปตอนไหนก็ไม่มีใครรู้เลยคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าหลอนๆน่ากลัวหลายๆเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ